หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะต้องมาตรวจสอบในส่วนของปลั๊กจ่ายไฟกันก่อนนะครับจุดหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าคาปาซิเตอร์บวมนะครับถ้าบวมนี่แสดงว่าปลั๊กจ่ายไฟน่าจะมีไฟเกินนะครับไฟเกินนะแต่จะเกินมากเกินน้อยเท่าไหร่อีกทีนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้เจ้าของนี่ถอดตัวต้านทานออกมา1ตัวก่อนนะครับตรงนี้คือเป็นไฟ24โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นไฟ24โวลต์ถูกตัดออกไปแล้วจะไม่ช็อตนะแล้วก็ชุดที่2 7812นี่ก็ถูกถอดออกมาแล้วนะครับเพราะว่าไฟก็จะไม่มาเลี้ยงที่แผงตั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไฟจะไม่เลี้ยงอะไรแล้วนะครับก็จะมาในส่วนที่ถ้ามีไฟออกปั๊บก็จะป้อนกลับมาที่บอร์ดนี้นะครับคราวนี้ผมก็ตัดในส่วนของหลักเซอร์วิสออกนะครับตรงนี้นะเอาไฟเข้าที่หลักเซอร์วิสpower MOSFET ด้านนี้ก็จะไม่มีไฟ300นะครับก็จะปลอดภัยนะคราวนี้เราวัดไฟครับตรงนี้ก็คือ7812นะครับขากลางเป็นกราวนะครับขากลางเป็นกราวเราตรวจสอบกันนะขากลางตรงนี้นะครับกราวเขาอยู่หลักนี้นะครับนี่นะโอเคขาขอบนะครับขาขอบตรงนี้ขาที่1นะขาที่1เป็นบวกเราก็จะวัดดูนะครับลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้1นะครับให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าน่าจะมีไฟเกินนะครับแล้วเราจะทำยังไงคราวนี้เป็นเทคนิคนะ1ก็คือเราจะต้องวัดไฟรอไว้ก่อนว่ามีแรงดันออกไหมให้เราสงสัยว่าไฟต้องเกินนะครับถ้าเราไม่วัดนะครับถ้าเราไม่วัดไฟรอไว้ก่อนเหมือนกับประมาณว่าเปิดปั๊บแล้วค่อยมาวัดเนี่ยตอนที่เรากำลังจะวัดเนี่ยนะครับอาจจะไม่ทันแล้วไฟอาจจะเกิน C อาจจะระเบิดนะครับอาจจะประมาณนี้นะอันนี้เป็นวิธีการที่เราต้องวัดรอไว้ก่อนลักษณะนี้ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องทำการวัดรอไว้ก่อนนะลองดูครับตอนนี้มีแรงดันอยู่ประมาณสักโวลต์กว่าๆนะโวลต์กว่าๆนะครับลองดูนะถ้าเราไม่วัดรอไว้ก่อนเนี่ยถ้าแรงดันเกินเนี่ย C อาจจะระเบิดครับเราอาจจะหยุดไม่ทันนะลองดูนะผมจะทดสอบไปดูนะดูที่มิเตอร์นะครับมิเตอร์ตัวนี้นะว่าแรงดันเท่าไหร่นะ3 2 1เปิดนะครับปั๊บปิดแล้ว50กว่าโวลต์60กว่าโวลต์เกิดอะไรขึ้นนะครับเอาใหม่นะ3 2 1เปิดปั๊บนี่ครับ70โวลต์ครับผมปิดก่อนนะ70กว่าโวลต์ทำไม C ไม่ระเบิดC บวมนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ากาวเขาหลุดไหมอาจจะเป็นกาวหลุดนะครับกาวหลุดนะหรือไม่อาจจะเป็นตัวบอร์ดตัวนี้มีปัญหานะครับจริงๆไฟจุดนี้จะต้องออกประมาณ25โวลต์นะครับ24ถึง26โวลต์เท่านั้นเองเดี๋ยวเราลองบัดกรีลองหากาวดูนะครับว่ากาวเขาหลุดไหมหรือว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าแผงนี้มีปัญหานะครับน่าจะมีปัญหาเพราะว่าถอดออโต้ออกมาน่าจะมีการซ่อมแล้วนะครับเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องแผงนี้นะครับถ้าหาไม่ได้ไงก็ถอดแผงนี้ออกมาตรวจสอบอีกทีนึงนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมถอดเจ้าตัวแผงได้24ออกแล้วนะครับตัวนี้เราจะเรียกว่าแผงได้24นะแล้วก็ลักษณะนี้นะน่าจะมีการซ่อมมาแล้วนะครับก็คราวนี้เรามาทดสอบเจ้าแผงนี้ดูนะครับว่าทำงานได้หรือไม่ได้นะเราจะเปลี่ยนแผงใหม่ก็จะลำบากนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ก็คือขาเขาไม่ตรงกันนะครับเนี่ยขาไม่ตรงกันนะต้องเจาะเพิ่มนะครับอาจจะต้องเจาะเพิ่มหรืออาจจะวงจรอาจจะไม่ได้กันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือพยายามซ่อมตัวเดิมนะครับแต่คราวนี้ก่อนที่จะซ่อมเนี่ยเราจะต้องมาดูหลักการนะครับมาดูหลักการว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับผมก็ต้องพูดคุยในส่วนของทฤษฎีนะครับตัวนี้คือหม้อแปลงนะหม้อแปลงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีpower MOSFET หรือว่า power transistor นะครับที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะลักษณะนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็ลงกราวไปนะตัวนี้ก็จะเป็นไฟ300โวลต์นะครับ300โวลต์นะ DC เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นบวกกับลบนะประมาณนี้นะครับบวกลบนะต่อมาครับคราวนี้เมื่อไฟ300โวลต์เนี่ยเข้ามาในส่วนของวงจรได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับประมาณนี้ก่อนนะบวกลบนะตรงนี้นะครับตรงนี้ผมจะเขียนเป็นลักษณะสัญญาณพันนะเป็นพันเป็น PWM นะครับลักษณะนี้ก่อนนะแล้วก็ส่วนนี้ครับส่วนนี้ก็จะเป็นวงจรป้อนกลับนะ PC 817นะครับเป็นออโต้นะตัวนี้อาจจะออกไปที่25โวลต์ก็ได้
เป็นบวก25โวลต์ออกไปใช้งานนะครับแล้วเขาจะมีป้อนกลับครับเขาจะมีป้อนกลับมาลักษณะนี้นะอันนี้ผมเขียนตรงๆมาก่อนนะให้เข้าใจกันก่อนป้อนกลับมาเพื่ออะไรป้อนกลับมาเพื่อควบคุมนะครับควบคุมให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานได้มากหรือได้น้อยนะครับนี่ลักษณะนี้เลยนะอันนี้เป็นวงจรสวิตชิ่งอย่างง่ายๆนะครับเป็นไฟแบกลักษณะเป็นไฟแบกคอนเวอร์เตอร์มีไฟ300โวลต์เข้ามานะครับมีไฟ300โวลต์เข้ามาแล้วเนี่ยทรานซิสเตอร์เนี่ยได้รับแรงดันนะครับหรือว่าได้รับสัญญาณพันหรือว่าได้รับการไบอาสอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ครับก็จะต่อไฟ300โวลต์ก็วิ่งปื๊ดลงมาครบวงจรพอครบวงจรเสร็จเนี่ยด้วยความที่เขาจะสลับไปสลับมานะครับก็เอาพูดง่ายๆก่อนก็คือถ้าไฟ300โวลต์เข้ามาที่ทรานซิสเตอร์ทำงานแล้วเนี่ยก็จะมีแรงดันข้ามมาขดนี้นะเป็น AC นะครับเป็นแรงดัน AC นะแต่เข้ามาเป็น DC แต่ออกมาเป็น AC นะครับก็จะกลับไปกลับมาประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่พูดถึงว่าจะต่อถูกขั้วไม่ถูกขั้วนะเอาเข้าใจง่ายว่าเมื่อมีแรงดันมา300โวลต์เนี่ยทรานซิสเตอร์ทำงานเนี่ยเขาจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีสัญญาณพันเข้ามาควบคุมเขาเนี่ยเมื่อทรานซิสเตอร์ทำงานได้แล้วจะมีแรงดันข้ามมาอีกขดหนึ่งนะครับอีกขดหนึ่งนะขดนี้นะครับเมื่อข้ามมาเสร็จเนี่ยเขาก็จะผ่านวงจรเรคทิฟายหรือว่าเรียงกระแสอีกทีหนึ่งก่อนให้เป็นกระแสตรงนะครับเมื่อข้ามไดโอดตัวนี้ก็จะกลายเป็นกระแสตรงนะเป็น DC เท่าไหร่ก็อยู่ที่เราพันหม้อแปลงนะครับตรงนี้ก็มีคาปาซิเตอร์ไปนะครับได้เท่าไหร่สมมุติในที่นี้ของเราเป็นเครื่องเชื่อมนี่ได้ประมาณ25โวลต์25โวลต์เขาก็จะเอา25โวลต์เนี่ยไปต่อใช้งานนะครับไปเป็นพัดลมอะไรก็ว่าไปเป็นพัดลมนะครับเป็นแผงตั้งเป็น IRF ก็ว่าไปนะครับจากนั้นเนี่ยไอ้ไฟจุดนี้ครับเขาจะต้องมีการป้อนกลับมาที่วงจรหรือว่าชุดหนึ่งชุดป้อนกลับนะครับซึ่งชุดป้อนกลับเนี่ยก็จะทำหน้าที่บอกว่าแรงดันที่ออกมา25โวลต์เนี่ยมีมากหรือมีน้อยเสถียรภาพเป็นยังไงนะครับบางครั้งนี่โหลดเนี่ยอาจจะใช้งานมากอาจจะ25อาจจะตกลงเป็น24โวลต์หรือบางทีเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นในเคสกรณีเรานี่คือเพิ่มขึ้นประมาณ80โวลต์เลยนะครับไม่มีการคุมแรงดันเพราะฉะนั้นการป้อนกลับนี่ก็เลยทำไม่ได้เพราะฉะนั้นชุดที่จะเสียก็คือน่าจะอยู่ในชุดของการป้อนกลับชุดนี้นะครับพอป้อนกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาบอกให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานมากหรือน้อยนี่คือหลักการของเขาถ้าตัวนี้ไฟมากเขาจะให้ตัวนี้ทำงานน้อยลงถ้าไฟน้อยลงเขาก็จะบอกให้ตัวนี้ทำงานมากขึ้นโดยออปโตตัวนี้เป็นตัวป้อนกลับมานะครับเขาจะแยกกาวร้อนกาวเย็นอันนี้อาจจะเรียกว่ากาวร้อนกาวเย็นก็ได้นะครับอันนี้เรียกว่าเป็น input output ก็ได้แล้วแต่เราจะเข้าใจกันแล้วตัวจริงเขาอยู่ตรงไหนเขานี้เขาแยกกันเลยครับเนี่ยบอร์ดเขาแยกกันให้เราเห็นเลยลักษณะนี้นะเนี่ยลักษณะนี้เนี่ยบอร์ดเขาแยกให้เห็นเลยครับก็มีออปโตตัวนี้ตัวที่ผมพูดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้มี R มีซีเนอร์มีคาปาซิเตอร์ตัวนี้ก็อาจจะต่อเป็นตัวต้านทานอย่างนี้นะครับต่อเป็น R นะครับแล้วก็ต่อซีเนอร์เข้าไปผมก็ต่อซีเนอร์เข้าไปซีเนอร์ก็เป็นอาจจะเป็น24โวลต์เพื่อรักษาระดับแรงดันถ้าแรงดันมาเกินนะครับตัวนี้คุมได้24โวลต์เกินจาก24โวลต์เท่าไหร่ก็จะส่งมาที่ออปโตให้ออปโตทำงานนะครับออปโตก็จะส่งสัญญาณมาให้ตัวนี้นะครับออปโตก็จะมี2ขาหนึ่งเป็นVC เป็นไฟเข้าสมมุติเฉยๆนะอันนี้อาจจะเป็นไฟบวก12โวลต์เข้าไปนะครับ12โวลต์ไหลเข้าไปเนี่ยก็จะไหลออกมาไหลได้มากได้น้อยจะขึ้นอยู่ออปโตตัวนี้ถ้าออปโตตัวนี้ทำงานมากก็ยอมให้ไฟไหลผ่านได้มากตัวนี้เป็นแสงข้างในของเขาเป็นแสงอินฟราเรดนะครับส่งมานะเป็น LED ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะส่งมาให้ตัวนี้ทำงานถ้าส่งแสงมามากตัวนี้ก็ต่อมากตัวนี้ไฟ12โวลต์ก็ไหลเข้าไปมากไฟ12โวลต์ก็ไหลเข้ามาในชุดนี้ครับก็ทำให้ทรานซิสเตอร์ทำงานมากหรือน้อยประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นตัวที่จะเสียครับคราวนี้ชุดที่จะเสียนี่ก็คือมี1 2 3 4ออปโตตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมาด้านนี้ต่อมาด้านนี้อันนี้ตัวจริงของเขานะก็จะมีตัวนี้ครับตัวนี้แรงดันเข้ามาเท่าไหร่นี่25โวลต์บวกกับลบนะครับบวกกับลบเข้ามาตรงนี้ก็จะผ่านซีเนอร์แล้วก็ผ่านออปโตก็ส่งแสงมานะครับส่งแสงมาแล้วก็ส่งให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะถ้าวงจรคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูวงจรที่วงจรครับคราวนี้ก็มาดูในส่วนนี้นะ
อันนี้เป็นวงจรสวิตชิ่งนะครับก็ทั้งหมดในวงจรเนี่ยเขาก็จะยุบมาอยู่ในเจ้าแผงตัวนี้นะครับโดยประมาณนี้นะลองดูครับตรงนี้คือหม้อแปลงตรงนี้ก็คือไฟ300โวลต์เข้ามานะครับเป็นทรานซิสเตอร์นะตัวนี้เป็นมอสเฟตนะเป็นมอสเฟตเป็นทรานซิสเตอร์นะครับแล้วตัวที่ควบคุมให้มอสเฟตตัวนี้ทำงานมากหรือน้อยก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยก็คือตัวนี้นะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็ชุดเขาอยู่ตรงนี้นะครับคราวนี้เรามาดูว่าเวลาที่เขาทำงานได้เรียบร้อยเนี่ยไฟ300โวลต์เข้ามาเขาจะผ่านหม้อแปลงด้านนี้มานะครับผ่านหม้อแปลงด้านนี้มาพอผ่านมาเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีขดออกก็คือไดโอด2ตัวนี้เราดูสัญลักษณ์ไดโอดนะครับมีขดออกนะขดออกไปที่ประมาณ25โวลต์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก25โวลต์นะครับประมาณนี้นะแล้วก็มี24โวลต์ซีเนอร์ไดโอดคุมไว้อยู่ก็คือซีเนอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้เลยนะตัวนี้เรากำลังพูดถึงด้านนี้นะครับซีเนอร์ไดโอดคุมไว้อยู่คุมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะไหลผ่านมาที่เจ้าตัวออปโต้ก็คือตัวนี้แหละนะครับตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้ที่หายไปนะครับประมาณนี้นะจากนั้นเนี่ยออปโต้ก็จะมีไฟเลี้ยงครับจะมีไฟเลี้ยงอยู่ขาหนึ่งตรงนี้ขานี้ลงกราวขานี้จะต่อลงกราวก็คือเป็นสัญญาณเอาพุทออกนะครับสัญญาณตัวนี้ครับจะวิ่งมาที่ขา B ตัวนี้แล้วออปโต้จะมีไฟครับมีไฟมาจากชุด300โวลต์ตัวนี้เนี่ยไฟมานะครับไฟมาประมาณเท่าไหร่ประมาณ8โวลต์ประมาณ8โวลต์ 8.2 โวลต์เขาเอาซีเนอร์คุมนี้ไว้อยู่นะครับเขาก็จะเอาไฟ300นี่แหละครับผ่านตัวต้านทานมาผ่าน R ผ่านอะไรมานะครับแล้วก็เหลืออยู่ประมาณสักอาจจะไม่เกิน8โวลต์นะออปโต้ตัวนี้มีไฟครับมีไฟประมาณ8โวลต์8โวลต์ไฟจะไหลได้มากได้น้อยนี่จะขึ้นอยู่กับไดโอดตัวนี้ส่งแสงมากหรือน้อยนะครับถ้าส่งแสงมากไฟก็จาก8โวลต์เนี่ย 8.2 โวลต์เนี่ยก็ไหลมาที่ขา B ได้มากขึ้นเมื่อขา B ไหลได้มากขึ้นนะครับไหลได้มากขึ้นเขาก็ดึงสัญญาณลงนะครับดึงสัญญาณเนี่ยต่อมาที่ขาเกตก็ดึงไฟลงนะครับดึงไฟลงมากหรือน้อยประมาณนั้นก็จะมีผลทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้คุมมอสเฟตตัวนี้ให้ทำงานมากหรือน้อยแต่ตัวนี้ถูกใครคุมก็ถูกออปโต้คุมเราต้องดูลักษณะนี้แล้วตัวนี้ถูกใครคุมตัวนี้ถูกเขาควบคุมจากเอาพุทด้านนี้มาอีกทีหนึ่งไฟไหลได้มากได้น้อยถ้าไหลได้มากก็แรงดันตกคอมซีเนอร์มากนะครับซีเนอร์ตัวนี้ต่ออนุกรมเลยนะครับแรงดันที่ตกคอมซีเนอร์ตัวนี้ได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ผ่าน R อีกตัวหนึ่งแล้วก็ไหลมาตรงนี้นะครับนี่คือตัววงจรของเขาคราวนี้ทดสอบครับคราวนี้เรามาถึงการทดสอบเราก็ต้องไล่วงจรอีกทีหนึ่งจะเป็นยังไงคราวนี้เขามีอยู่1ขา2 3 4 5 6 7นะครับเขามีอยู่7ขานะขาที่1ขาที่2ขา1ขา2ตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นขา FB นะครับขาขา1เป็นบวกขา2เป็นลบนะครับตรงนี้ก็คือเป็นไฟบวก24โวลต์ประมาณนี้นะขา1ขา2ตรงนี้อันนี้เป็นชุดป้อนกลับนะขา3ครับขา4คราวนี้ขา3ขา4เป็นกราวนะครับขา3ขา4ต่อกราวนะขา5ตรงนี้ครับขา5เป็นไฟเข้าจะเขียนว่าไงเป็น VCC แล้วกัน in นะครับประมาณ 5-6 โวลต์ไฟเข้าตรงนี้นะขา5ขาเดี๋ยวนะ1 2 3 4 1 2 3 4นะครับ3 4ขา5ตัวนี้ขา6ครับขา6นี่เป็น PWM ผมเขียนง่ายๆนะเป็น PWM เป็นสัญญาณนะครับเป็นสัญญาณที่ส่งไปที่ MOSFET นะอันนี้ไป MOSFET นะวงเล็บขาเกตนะครับขาเกตของ MOSFET นะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ PWM นะเขาเป็น Self Oscillating นะครับก็คือส่งสัญญาณเป็นการส่ง Oscillate ออกไปนะครับคันนี้1 2 3 4 5 6 7ครับ7นี้ก็เป็นกราว7นี้ก็เป็นกราวครับ7เป็นกราวนะการทดสอบครับคราวนี้ผมก็จะทดสอบยังไงผมจะป้อนไฟเข้าที่ขา5ขา3ขา4ต่อลงกราวขาที่6ครับขาที่6ต่อไดโอดเข้าไปไดโอดนะต่อไดโอดเปล่งแสงนะไดโอดเปล่งแสงนะครับไดโอดเปล่งแสงสัญลักษณ์เขาเป็นอย่างนี้นะเนี่ยอันนี้ต่อผิดละก็เดี๋ยวนะผมเขียนใหม่นะต่อไดโอดเปล่งแสงเข้าไปอย่างนี้ครับ
อันนี้ลงกราวนะลักษณะนี้เลยนี่เลยครับนี่เลยนะอันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบครับเวลาที่เราปล่อยไฟเข้ามานี่ปั๊บเนี่ยเขาลงกราวตรงนี้เราปล่อยกับบวกกับลบเข้าไปนะครับอันนี้5 โวลต์นะ5 โวลต์นะครับบวกกับลบตรงนี้นะบวกกับลบ5 โวลต์ปั๊บเนี่ยถ้าเขาทำงานได้เขาจะส่งแรงดันไฟออกมาประมาณ5 โวลต์มาที่ขา6ครับเพราะฉะนั้นเราก็เอา LED ต่อที่ขา6กับขา7เขาต้องติดเขาต้องติดนะมาทดสอบดูนะเนี่ยผมทำไว้แล้วนะแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะลองดูครับตามนี้เลยนะเรียงลำดับเลยนะเดี๋ยวเราเขียนกันใหม่ครับไม่ได้เขียนวงจรให้ดูนะขา1ขา2ขา3ขา4ขา5ขา6ขา7ขา1ขา2อันนี้ก็จะเป็นไฟบวก24 โวลต์นะครับเป็นฟีดแบ็กนะฟีดแบ็กขา3ขา4ขา3ขา4ผมต่อกันลงกราวขา5ก็คือบวก5 โวลต์บวก5 โวลต์นะขา6นี่ครับขา6ต่อ LED เลยอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยนะต่อ LED นะครับอันนี้บวกอยู่นี่ลบอยู่นี่เพราะฉะนั้นขา7จะลงกราวครับขา7ลงกราวแต่เขาไม่ได้ลงกราวตรงๆเขาก็จะผ่าน R ผ่าน C แล้วก็มาลงที่ขา3ขา4ตรงนี้ประมาณนี้นะอันนี้ตัวฐานไม่เกี่ยวนะลองดูครับคราวนี้บอร์ดนี้ใช้ได้นะผมจะปล่อยไฟเข้าไปอันนี้คือกราวนี่คือกราวนะอันนี้คือไฟบวกไฟบวกนะต่อไฟบวกเข้าไปปั๊บต่อเข้าไปแล้วนะอันนี้บวกอันนี้ลบนะเปิดไฟครับเป็นไฟ5 โวลต์นะติดนะครับนี่ติดนะลักษณะนี้นะติดแล้วแสดงว่าชุดด้านนี้ทำงานได้เราจะทดสอบอย่างนี้ชุดด้านนี้ทำงานได้นะครับจากนั้นครับเราก็จะทดสอบออปโต้ว่าทำงานได้ไม่ได้ออปโต้นี่จะเป็นไฟ24 โวลต์ป้อนกลับเข้ามาแต่ว่าเราจะไม่ใช้ไฟ24 โวลต์เราก็จะทำให้ออปโต้ทำงานเมื่อออปโต้ทำงานเขาจะส่งแสงมาด้านนี้ก็มีไฟอยู่แล้วนะครับก็โดยการที่ตั้ง Rคูณ 1นะครับตั้ง Rคูณ 1นะตัวนี้เป็นลบเราจะจ่ายไฟบวกออกนะครับตัวนี้เป็นลบนะลบก็คือขานี้เป็นลบอยู่แล้วนะครับนี่นะขานี้นะอันนี้เป็นบวกกับลบนะอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกนะแล้วถ้าเอาบวกเข้าตรงนี้เอาบวกเข้านี้จะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าไฟ24 โวลต์ไม่สามารถผ่าน LED ตรงนี้ได้ผ่านซีเนอร์ได้ครับผ่านไม่ได้นะให้ไฟบวกมาจิ้มที่ขา1ของออปโต้ครับจิ้มเข้าไปนะสังเกตที่ LED นะครับสังเกตที่ LED นะ LED ดับนะครับเนี่ย R คูณ 1นะ LED ติดดับนี่ครับแสดงว่าออปโต้ทำงานได้ชุดวงจรทำงานได้การคอนโทรลก็ลักษณะนี้ครับถ้ามีไฟเกินมาเนี่ยไฟเกินมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยออปโต้ก็จะส่งสัญญาณครับเนี่ยส่งติดดับอย่างนี้ครับประมาณนี้อันนี้ก็คือมอสเฟตครับเป็นขาเกตของมอสเฟตนะขาเกตของมอสเฟตก็จะติดดับลักษณะนี้นะออนออฟอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทรานซิสเตอร์นะเนี่ยลักษณะนี้ครับเขาก็ส่งไปที่ทรานซิสเตอร์ไดนะครับทรานซิสเตอร์ไดก็จะคอนโทรลนะครับคอนโทรลไปที่ขาเกตเนี่ยส่งมาทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆตัวนี้แล้วก็ส่งเอาพุทออกมาด้านนี้นะครับประมาณนี้นะน่าจะพอมองเห็นภาพแล้วล่ะนี่คือการทำงานครับเป็นลักษณะพันอย่างนี้นะดับติดดับทีออนทีออฟนะครับอันนี้จะเป็นคอนโทรลขาเกตให้มอสเฟตทำงานมากหรือน้อยถ้าติดแสดงว่าอาจจะทำงานมากถ้าดับอาจจะทำงานน้อยหรือถ้าดับอาจจะทำงานมากก็แล้วแต่เขาออกแบบวงจรมาอันนี้เราไม่ลงลึกในรายละเอียดตรงนี้นะครับบอกแค่ว่าการติดดับเนี่ยจะมีผลทำให้มอสเฟตตัวนี้ครับที่เราพูดกันเนี่ยมอสเฟตตัวนี้ทำงานมากหรือน้อยนะครับโอเคตัวนี้ผ่านนะมาดูตัวนี้ครับมาดูตัวนี้นะผมก็จะต่อเลยเดี๋ยวผมขอเวลาต่อก่อนต่อกันเนียนๆนะครับอาจจะเสียเวลาหน่อยนะก็ลองดูครับขานี้เป็นกราวนะครับเป็นกราวนะขาสุดท้ายนี่เป็นกราวเพราะฉะนั้น LED นะครับ LED จะมี2ขาสั้นกับขายาวขาสั้นเป็นลบขาสั้นเป็นลบนะครับถ้าเกิดขามันเท่ากันก็ดูข้างในเอานะครับขาสั้นเป็นลบนะผมต่อขาสั้นเข้าไป
ขายาวเป็นบวกครับต่ออย่างนี้เลยนะตัวบอร์ดผมก็มีแต่ว่าขาเขาไม่ตรงกันนะครับก็เลยทดลองยากได้แล้วนะตัวนี้เป็นลบครับคราวนี้ตัวนี้เป็นกราวนะตัวนี้เป็นกราวก็ใส่เข้าไปถ้าเราไล่วงจรได้แล้วเราก็จะรู้หลักการเราก็จะทดสอบได้ครับลองดูกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ติดนะโอเคนะครับได้แล้วนะอันนี้คือลบอันนี้คือบวก5 โวลต์เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าไฟแรงดันไฟที่เข้าในวงจรนี่ประมาณ5 โวลต์ผ่านตัว R ตัวนี้2ตัวนะผ่าน R ตัวนี้ครับ300 กว่าโวลต์นะจะผ่าน R 2ตัวนี้นะครับแล้วก็อยู่เข้าไปประมาณสัก 5-6 โวลต์เท่านั้นเองนะครับลองดูเลยผมก็เอาไฟลบนะครับลบเข้าตรงนี้นะลบเข้าตรงนี้ลบเข้าตรงนี้บวกเข้าตรงนี้ครับเขาต้องติดเพราะว่าเขามีแรงดันออกประมาณ80 โวลต์เขาติดนะครับแต่ว่าน่าจะเสียฝั่งด้านนี้เปิดนะครับ3 2 1ปั๊บติดแล้วนะติดนะครับติดตามปกติเพราะมีพันออกมานะครับมีพันออกนะอันนี้บวกอยู่ตรงลบอยู่ตรงนี้นะอันนี้เป็นขั้วลบนะย้ำสีแดงเป็นขั้วลบนะครับเป็นลบนะเขาจ่ายไฟลบออกมาอันนี้เป็นลบนะครับตัวนี้เป็นบวกนะติดไหมไม่ติดไม่ดับครับเนี่ยไม่ติดไม่ดับอะไรเลยเงียบนะครับเงียบเลยนะเนี่ยออปโต้น่าจะเสียนะครับก็เราลองวัดไฟดูครับคราวนี้วัดไฟที่มาเลี้ยงที่ออปโต้มีไหมนะครับมีไหมเราจะวัดยังไงบางทีไฟเลี้ยงออปโต้อาจจะไม่มีครับก็เป็นไม่ได้วัดเข้าไปป้าวัดไฟเนี่ยมีไฟ4 โวลต์นะครับอันนี้กราวด้านนี้นะไฟจะมาเลี้ยงออปโต้แล้วที่ขานี้มีไฟ4 โวลต์ครับเนี่ยไฟไม่ออกไฟไม่ออกนะมีไฟ4 โวลต์เนี่ยครับโอเคอันนี้ถ้าเราเปลี่ยนออปโต้แล้วยังไม่ได้เราก็จะตามต่อประมาณนี้ตามต่ออย่างนี้นะลองดูนะผมจะทำให้ดูอันนี้กราวนะกราวขออนุญาตกราวผมใช้ตัวนี้แทนนะตัวนี้นะเป็นกราวเดียวกันนะครับลองดูครับไฟจาก5 โวลต์ตรงนี้แหละครับเขาจะวิ่งมาที่ออปโต้ตัวนี้เนี่ยออปโต้ตัวนี้นะแล้วจาก5 โวลต์เนี่ยประมาณ4 โวลต์กว่า5 โวลต์เนี่ยเขาจะออกมากหรือน้อยเนี่ยจะอยู่ที่ออปโต้ตัวนี้ได้ทำงานมากหรือน้อยครับก็คราวนี้จะลำบากคราวนี้ผมไม่มีมือลองดูนะจะทำยังไงดีลำบากครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะไฟออกจากตรงนี้เปิดก่อนนะครับลองดูนะจะเอาไฟมาติ๊กตรงนี้นะครับลองดูไฟจะมากจะน้อยเนี่ยครับเนี่ยสังเกตดูที่มิเตอร์นะครับมิเตอร์จะมีการเปลี่ยนแปลงนะเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือไฟมาตรงนี้ไฟ5 โวลต์ไฟ4 โวลต์นะไฟ4 โวลต์เนี่ยไฟ4 โวลต์เนี่ยจะไหลได้มากได้น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่ออปโต้ตัวนี้จะได้ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับลองดูนะเนี่ยทำครับเนี่ยประมาณ 0.7 0.8 โวลต์เนี่ยครับ 0.7 0.8 โวลต์เนี่ยประมาณนี้นะแต่ตัวนี้ครับตัวนี้เขาออปโต้เขาเสียไปเลยเขาก็เลยส่งแสงไม่ได้ครับก็เลยคุมไฟไม่ได้เท่านั้นเองประมาณนั้นครับประมาณนั้นนะแบบนี้แหละเราก็ต้องรู้ครับเราก็ต้องรู้เราก็เปลี่ยนพอดีถ้าเกิดเปลี่ยนออปโต้แล้วเกิดไม่ทำงานจะทำยังไงเราก็ต้องมาไล่ดูครับว่าก่อนเข้าออปโต้นี้มีไฟเลี้ยงไหมเนี่ยออปโต้ตัวนี้มีไฟเลี้ยงเหมือนกันนะครับมีมาเหมือนกันนะออกจากออปโต้ได้ไหมเมื่อกี้ผมทำออกจากออปโต้ได้ประมาณ 0.7 0.8 แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีนะก็คือออปโต้เสียนั่นเองนะครับเนี่ยแตะเข้าไปออปโต้เขาไม่ทำงานครับเนี่ยออปโต้ไม่ทำงานเขาไม่ส่งแสงโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนออปโต้นะครับเรามาทดสอบกันอีกรอบหนึ่งโอเคครับหลังจากที่เปลี่ยนออปโต้เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เปิดทดลองกันดูนะก็เหมือนเดิมครับใช้ Rคูณ 1นะ Rคูณ 1แล้วเราก็ตัวนี้เขาจะจ่ายเป็นไฟบวกนะครับเราก็ลงลบตรงนี้นะแล้วก็แตะตรงนี้เลยครับแตะที่ขา1ของออปโต้นะปึ๊บเข้าไปเนี่ยทำงานได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะน่าจะจบปัญหาเรื่องของแรงดันเกิน80 โวลต์นะครับนี่ทำงานได้แล้วนะ
โอเคนะครับส่วนจะได้ไฟมากน้อยเนี่ยวัดลำบากนะตัวนี้เสียครับเรียบร้อยนะตัวนี้ต้นแบบนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะนำไปประกอบนะครับนำไปประกอบในส่วนของตรงนี้นะครับโอเคมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมประกอบบอร์ดตัวนี้นะบอร์ด24ไดนะครับลงที่แผงเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะจุดนี้จะเป็นไฟออกนะครับอันนี้เป็นบวกนะอันนี้เป็นลบนะครับขั้วบวกขั้วลบนะเถิบมานิดนึงนะครับกลัวช็อตนะโอเคนะครับปกติก็จะมี IC อยู่ตรงนี้นะแต่ถอดออกแล้วนะครับเจ้าของก็ถอดออกนะเอากราวครับกราวก็แตะตรงนี้เลยแล้วกันประมาณนี้จะได้เท่าไหร่นะครับC ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าบวมไปแล้วนะครับบวมไปแล้วเราต้องทำการวัดไว้รอครับเพราะว่าถ้าเกิดแรงดันยังไม่ได้ยังได้80-90 โวลต์อยู่ตัวนี้ก็จะระเบิดถ้าเปิดนานๆไปนะครับลองดูนะครับ3 2 1ปึ๊ดเข้าไปได้ 25.1213 โวลต์ก็โอเคครับถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับผ่านแล้วนะก็มีออปโต้เสียตัวเดียวนะครับ